เพลงนี้นะครับก็มีการเล่นแค่2จังหวะหลักๆนะครับง่ายๆนะครับจังหวะแรกครับใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับผมตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับผมตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงลงขึ้นนะครับลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับเราจะเตรียมเปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ดใหม่นะครับถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดในเพลงฝึกนับแบบนี้ไปก่อนนะครับลงลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผมแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งครับเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสีห้องนั่นเองครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับตีคอร์ดแบบนี้ได้เลยครับผมลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บเหมือนเดิมนะครับผมเวลาฝึกนับตีคอร์ดในเพลงให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ไปเลยครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผมก็หลักๆจะใช้แค่2จังหวะประมาณนี้นะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างนึงนะครับถ้าอยากให้เสียงตรงตามคีย์ต้นฉบับนะครับผมใช้คาโป้คาบที่ช่องที่3ได้เลยครับผมนะครับเป็นคีย์ C minor นะครับผมสำหรับคนไหนไม่อยากใช้คาโป้ก็เล่นคอร์ดนอกปกติได้เลยครับผมเสียงก็จะร้องต่ำร้องง่ายขึ้นนะครับสำหรับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับกดไลค์ให้แน่นเด้อYeah.
ใจสักที